มีบางกรณีที่คนไข้ไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอ2 คนตอบไม่ตรงกันนะคะคนนึงตอบว่าเป็นโรคไตอีกคนนึงตอบว่าคนไข้ไม่เป็นโรคไตค่ะแล้วคนไข้จะเชื่อคุณหมอคนไหนดีเดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะแล้ววันนี้ค่ะหมอจะเล่าอีก1 คำถามใหญ่เลยนะคะที่คนหลายคนก็จะสงสัยนะคะบางทีไปหาคุณหมอค่ะแล้วตอบไม่ตรงกันนะคะบางคนก็ตอบว่าเป็นบางคนก็ตอบว่าไม่เป็นในบางทีก็ในช่วงเวลาที่ต่างกันไม่นานนะคะคนไข้ก็จะสับสนแล้วจะเชื่อคุณหมอคนไหนดีแล้วก็มีหลักการในการดูยังไงนะคะว่าสรุปสุดท้ายเขาเป็นโรคไตหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะโดยวันนี้หมอก็จะขอเล่าจากเคสผู้ป่วยจริงนะคะอันนี้เป็นผลเลือดของผู้ป่วยค่ะเวลาเราจะดูว่าคนไข้มีโรคไตหรือไม่นะคะเราก็จะดู2ค่านี้นะคะก็คือครีเอตินินกับ GFR ค่ะโดยเราดูตรงนี้ก่อนนะคะอันนี้ก็คือหมอสมมุติตรงนี้นะคะว่าสมมุติคนไข้ไปหาคุณหมอเมื่ออันนี้ปี16นะคะก็คือประมาณ3 ปีที่แล้วค่ะครีเอตินิน 1.1 นะคะพอแปลงมาเป็นeGFR ก็คือเปอร์เซ็นต์ไตนะคะได้ 67%อันนี้ก็จะเกิดในกรณีเช่นนี้นะคะสมมุติว่าไปหาคุณหมอคนแรกค่ะแล้วก็คุณหมอดูว่า GFR 67พอ67เนี่ยถ้าเกิดมีคอมพิวเตอร์บางเครื่องนะคะก็จะแปลงมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไตอัตโนมัติให้เลยนะคะว่าค่า67ถึง90อย่างนี้เป็นไตเรื้อรังระยะที่2นะคะคุณหมอก็อาจจะแปลผลเบื้องต้นบอกคนไข้ว่าเป็นไตเรื้อรังระยะที่2แบบนี้นะคะคนไข้ก็จะฟังมาแล้วว่าเป็นไตเรื้อรังระยะที่2สมมุติในผลเลือดเดียวกันเลยนะคะปรากฏว่าคุณหมอค่ะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าผลเกลือแร่คนไข้ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติดีตรวจปัสสาวะก็อยู่ในเกณฑ์ปกติดีนะคะแล้วก็ได้สอบถามคุยกับคนไข้แล้วนะคะคนไข้ไม่เคยมีประวัติปลูกถ่ายไตค่ะเคยอัลตราซาวด์แล้วด้วยซ้ำนะคะไม่มีถุงน้ำในไตไม่มีอะไรผิดปกติในไตเลยแบบนี้นะคะคุณหมอท่านนี้อาจจะแปลผลให้คนไข้นะคะว่าท่านปกตินะคะไม่เป็นโรคไตซึ่งในความจริงแล้วสำหรับในกรณีนี้ก็คือถ้าเกิดคนไข้มีค่า GFR เกิน60และถ้าเกิดท่านไม่มีความผิดปกติอื่นๆนะคะก็แปลผลว่าท่านไม่ได้เป็นโรคไตนะคะสำหรับในผู้ป่วยรายเดิมนะคะสมมุติ3 ปีผ่านมานะคะอีก 2-3 ปีไม่ได้มาเช็คเลือดนะคะ3 ปีผ่านมาค่ะท่านมาตรวจเลือดซ้ำนะคะปรากฏค่าครีเอตินินค่ะจาก 1.1 ขึ้นมาเป็น 1.3 นะคะแปลงมาเป็น eGFR 58พอเจอคุณหมอก็แปลผลให้เลยนะคะว่าค่าการทำงานของไตค่ะน้อยกว่า 60% นะคะเหลือ 58% ก็แปลเป็นไตเรื้อรังระยะที่3แบบนี้นะคะคนไข้ก็จะจำไว้ละตัวเองเป็นไตเรื้อรังระยะที่3ค่ะถัดมาก็ยังไม่สบายใจใช่ไหมคะ3 ปีที่แล้วไม่ได้เป็นโรคไตทำไมปีนี้เป็นโรคไตนะคะก็อีกวันหนึ่งค่ะก็ขอตรวจเลือดหน่อยละกันก็จะเห็นว่าค่าครีเอตินินค่ะจาก 1.3 ลงมาเป็น 1.2 GFR กลายเป็น63แล้วคุณหมอวันนี้นะคะก็อาจจะบอกใหม่ค่ะว่าGFR เกิน63แล้วนะคะถ้าไปดูในปัสสาวะแล้วปกติเนี่ยค่ะก็อาจจะไม่ได้เป็นโรคไตก็ได้นะคะคนไข้ก็จะสับสนว่าสรุปเป็นหรือไม่เป็นนะคะดังนั้นหมอก็จะขอตอบว่าโดยทั่วไปแล้วอะค่ะเวลาเราจะแปลผลยิ่งในคนไข้ที่ระยะการทำงานของไตอยู่ระหว่างที่เป็นตัวที่ตัดพอดีนะคะว่าเป็นหรือไม่เป็นก็คือตัว eGFR ประมาณ60เนี่ยค่ะตรงนี้จะเป็นจุดที่จะต้องระวังมากๆนะคะว่าสรุปเป็นหรือไม่เป็นดังนั้นสิ่งที่หมอจะดูก็คือว่าจะขอดูว่าคนไข้มีค่าอย่างอื่นที่ผิดปกติร่วมด้วยหรือไม่นะคะอย่างสมมติมาเจอกันวันที่25 เดือน 6แบบนี้นะคะมีค่าการทำงานของไต 63% ค่ะในผู้ป่วยรายนี้ค่ะหมอส่งตรวจเพิ่มเติมนะคะปรากฏว่าก็มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะ1 บวกแบบนี้นะคะหมอก็ยังไม่ได้บอกว่าคนไข้เป็นหรือไม่เป็นนะคะโดยทั่วไปเราก็จะดูก่อนนะคะว่าใน3 เดือนที่แล้วค่ะมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะหรือไม่นะคะถ้าเกิดภายใน3 เดือนหรือว่าจะตรวจติดตามผ
ผู้ป่วยไปอีก3 เดือนข้างหน้านะคะว่ายังมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะหรือไม่ซึ่งจากผลค่าครีเอตินินที่ได้ค่ะเขาก็จะไปใส่สูตรคำนวณนะคะออกมาเป็น GFR ก็คือค่าเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตซึ่งจากสูตรอะค่ะก็จะเห็นว่าถ้าเกิดครีเอตินินยิ่งสูงก็จะทำให้ GFR น้อยลงนะคะรวมทั้งถ้าเกิดครีเอตินินเท่ากันอายุเท่ากันค่ะผู้ชายจะมี GFR มากกว่าผู้หญิงแบบนี้นะดังนั้นหมอก็จะขอสรุปแบบนี้นะคะว่าท่านใดที่ยังมีค่า GFR ที่ยังก้ำกึ่งอยู่ระหว่าง60หรือไม่60ค่ะก็ส่วนใหญ่หมอก็จะใช้ดูผลเลือดค่าตัวเลขสุดท้ายเป็นตัวที่จะบอกคนไข้ว่าเป็นหรือไม่เป็นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดค่าครีเอตินินแกว่งอยู่นิดๆหน่อยๆทำให้ค่า GFR ตรวจแล้วอาจจะขึ้นลงนะคะบางวันก็เกิน60บางวันก็น้อยกว่า60ก็จะสับสนก็จะต้องไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะสมมุติว่าตรวจปัสสาวะแล้วค่ะเคยมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะและ3 เดือนตรวจซ้ำแล้วก็ยังคงมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะอยู่แบบนี้ค่ะเราก็จะถือว่าคนไข้เป็นไตเรื้อรังเลยนะคะแต่ถ้าเกิดท่านใดที่เคยตรวจแล้วมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะแต่รอบนี้ไม่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะค่ะก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าเป็นหรือไม่เป็นอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับคนไข้ที่ค่าอย่างอื่นปกติหมดเลยนะคะไม่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะอัลตราซาวน์มาก็ปกติเกลือแร่ก็ปกติไม่เคยมีประวัติปลูกถ่ายไตแบบนี้ถ้าเกิดมีค่า GFR ที่ปิ่มว่าจะเกิน60หรือน้อยกว่า60ค่ะอันนี้หมอก็บอกให้ไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าจะใช่หรือไม่ใช่เพียงแต่คำที่หมอจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือต่อให้ใช่ท่านก็เป็นแค่ระยะไม่เยอะนะคะก็คือเป็นแค่ระยะ3ต้นๆหรือถ้าเกิดว่าท่านไม่ใช่นะคะด้วยระยะเวลาผ่านไปอีกสัก1 ปีหรือ2 ปีตัวค่า eGFR ของท่านก็จะลดลงเป็นในระดับที่ท่านก็จะมีโอกาสที่จะเป็นไตเรื้อรังอยู่ดีนะคะดังนั้นในกลุ่มของคนไข้กลุ่มนี้ค่ะหมอคิดว่าการรักษาไม่ว่าจะใช่หรือไม่ใช่อาจจะไม่ค่อยได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะสำหรับท่านนี้ค่ะที่หมอยกตัวอย่างมาให้นะคะก็เป็นผู้ป่วยจริงค่ะคนไข้เป็นทั้งเบาหวานแล้วก็เป็นทั้งความดันนะคะคนไข้ก็ปรึกษาหมอถามว่าสรุปเป็นหรือไม่เป็นนะคะก็หมอก็ตอบไปอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะก็คือสุดท้ายค่ะก็คือ eGFR เกิน60นะคะแต่ว่าตรวจแล้วมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะค่ะอยากรู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นก็อีก3 เดือนนะคะก็ค่อยมาดูกันก็ได้ถ้ายังคงมีค่าโปรตีนรั่วในปัสสาวะอยู่หมอก็จะเรียกว่าเป็นไตเรื้อรังโดยสาเหตุหลักๆก็คิดว่าอาจจะเป็นเบาหวานหรือว่าเป็นความดันลงไตโดยสิ่งที่หมอจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือไม่ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นในผู้ป่วยแต่ละรายอะค่ะโดยทั่วไปการรักษาไม่ได้ต่างกันการดูแลไม่ได้ต่างกันนะคะอย่างเช่นผู้ป่วยที่หมอเล่าให้ฟังก็คือคนไข้เป็นเบาหวานความดันค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคไตหรือไม่เป็นโรคไตนะคะก็คือการควบคุมเบาหวานก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะก็ยังจะต้องคุมอาหารยังจะต้องบวกลบว่าจะต้องทานยาแล้วก็ต้องมาตรวจติดตามว่าเป้าหมายน้ำตาลสะสมได้อยู่ในเกณฑ์หรือเปล่าเป็นความดันก็ต้องมาคุมอาหารเค็มบวกลบว่าต้องทานยาหรือเปล่าต้องจดความดันมาให้คุณหมอดูอยู่ดีนะคะดังนั้นบางทีนะคะค่าตัวเลขก็คือเป็นค่าตัวเลขการแปลผลก็เป็นในลักษณะที่หมอเล่าให้ฟังแต่การดูแลก็เป็นสิ่งที่หมอคิดว่ายังจำเป็นจะต้องดูแลต่อไปนะคะท่านใดที่ต้องการจะทราบความรู้เพิ่มเติมนะคะสมมติยังงงว่าครีเอตินินคืออะไรการแปลผลยังไงสามารถไปดูในเพลย์ลิสต์เพิ่มเติมได้นะคะหมอจัดทำไว้ในเพลย์ลิสต์แล้วค่ะชื่อเพลย์ลิสต์ก็คือโรคไตระยะไหนแปลผลอย่างไรนะคะก็จะมีความซับซ้อนในการแปลผลค่าการทำงานของไตพอสมควรค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะมีความรู้ใหม่จะได้แจ้งเตือนนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกายมลสวัสดีค่ะ